May I mention the first that we have shared last mentoring in this place is first is the vision is to win souls and make disciples. สิ่งที่ผมจะทบทวนในการทำ mentoring ครั้งที่ผ่านมาที่เรามาประชุมร่วมกันก็คือว่าประการแรกนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีนิมิตในการที่จะสร้างคน12คนก่อน So winning is a command, it is not a request. การที่เราจะนำวิญญาณเรียกว่านำวิญญาณนะนำวิญญาณนี้ไม่ใช่แค่ความต้องการนะแต่การนำวิญญาณคือคำสั่ง So if you are a church of Jesus Christ, เอาละถ้าคุณเป็นคริสตจักรขององค์พระเยซูคริสต์ as it is written in Matthew 28 verse 18 to 19 or to 20. เราจะต้องมาจุดจดจ่อสำคัญอยู่ที่พระมหาบัญชาคือมัทธิวบทที่28ข้อที่นะฮะ18ถึง20 So we need to win souls, เห็นไหมฮะ disciple. ชัดเจนว่าประการแรกอะไรก็ตามถ้าเราจะเป็นคริสตจักรของพระคริสต์ของพระเยซูคริสต์เราจะต้องประกาศและนำวิญญาณ That should be our focus as a church, win souls and make disciples. เราจะต้องเข้าใจว่าการสร้างคริสตจักรสิ่งที่จุดจดจ่อเน้นสำคัญอันดับแรกคือการออกไปประกาศข่าวประเสริฐ The second that we have discussed last mentoring, it is a vision to disciple the multitude. แล้วก็นะครับพอหลังจากครั้งที่ผ่านมานะฮะที่เราจัดประชุมไปที่นี่ว่าพอคุณนำวิญญาณแล้วนะครับเราจะต้องนะครับมีทัศนคติชัดเจนว่าคนที่เรานำวิญญาณนั้นต้องสร้างเขาเป็นสาวกติดตามพระเยซูนั้นประการที่2 How to do that? ในประการที่2เนี่ยนะฮะการสร้างสาวกเลยทำไง We need to know about Jesus' vision. เราจะต้องรู้จักนิมิตของพระเยซู Jesus' vision is world conquest. แล้วนิมิตของพระเยซูคืออะไรนิมิตของพระเยซูคือนะนำคนทั่วโลกมาหาพระองค์ And Jesus' strategy is select 12. แต่ว่าเราจะนำคนทั้งโลกมาหาทำยังไงพระเยซูก็ให้ยุทธวิธีพระองค์ก็เลือกให้เราสร้างนะสาวก12คนเหมือนอย่างที่พระองค์ทำ Form the 12. นั้นเราก็นะสร้าง12คนนี้ Then send the 12. แล้วพอสร้างเขาเสร็จไม่ต้องยุ่งยากเลยครับสร้างเสร็จนะอย่าให้เขานอนอยู่บ้านเฉยๆนะส่งเขาออกไป So this is how to disciple the multitude. แล้วเราจะสร้างนะฮะมวลชนให้เป็นสาวกได้อย่างไร We can only disciple the multitude if we know the vision of Jesus. เราจะนะสร้างมวลชนนะให้เป็นสาวกของพระเยซูเราจะต้องเข้าใจนิมิตของพระเยซูก่อน And do it according to His strategy. เมื่อเรารู้ว่านิมิตของพระองค์นั้นเป็นนิมิตทั่วโลกแล้วมนุษย์ทุกคนแล้วเราจะต้องใช้วิธีของพระองค์ก็คือสร้าง12คนให้เป็นสาวก So the pastor must select 12 leaders in his church. ดังนั้นนะฮะศิษยาภิบาลทุกคนจะต้องนะเลือกและก็หาสร้างคน12คนในโบสถ์ของตัวเองให้ได้ Disciple the 12. แล้วก็พอเราได้12คนมาแล้วนะครับเราก็สร้าง12คนนี้ Bring them to the process of Pepsol. แล้วก็นำเขาเข้ามาสู่กระบวนการแป๊บโซก็คือกระบวนการพีโพสนะฮะแล้วก็ encounter อะไรต่างๆเหล่านี้ Make this 12 to become a leader. แล้วขบวนการนี้คือทำอะไรก็คือกำลังสร้างคน12คนนี้ให้เป็นสาวก Then after you have formed them and make them a leader, then you send them also to do what you have done to them. แล้วก็หลักการง่ายๆพอคุณสร้างเขาเป็นสาวกแล้วคุณจะส่งเขาไปทำอะไรก็ไปทำตามอย่างที่คุณสอนเขามาแล้วสร้างเขานั้นนะฮะก็ให้เขาไปทำแบบสิ่งที่คุณทำกับเขา So the pastor select his or her 12. ก่อนเริ่มต้นนะฮะศิษยาภิบาลเลือก12คนนะฮะของตัวเองทั้งสามีและภรรยา And after that, the 12 will select again their 12 แล้วก็ members. หลังจากนั้นนะครับ12คนนี้ก็ไปเลือกนะฮะสมาชิกในโบสถ์นะฮะหรือไปประกาศนำวิญญาณสมาชิกในโบสถ์มาแล้วก็สร้างอีกคนละ12คนละ12 Then you have now 144. พอนะฮะ12คนนี้ไปสร้างสาวก12นะฮะคุณก็จะมี144ละ And if the 144
select again or win the 12, และเมื่อ144 คนนี้นะครับสร้างสาวก12 คนเลือกมาสร้างมานำวิญญาณมาและสร้างเขาเป็นสาวก then you have 1,728. พอ144ทำงานนะครับพอเขาทำงานสำเร็จเนี่ยนะครับก็จะได้สาวก 1,728 คน 1728 So in the G12 vision, discipling the multitude is very possible. ดังนั้นเห็นไหมฮะผ่านทางนิมิต G12 ที่เราจะสร้างนะครับคนกลุ่มใหญ่หรือมวลชนเนี่ยให้เป็นสาวกเนี่ยมันทำได้โดยระบบนะฮะการสร้างเนี่ยเป็นทอด Because the pastor is only focusing in his 12. เริ่มต้นจากศิษยาภิบาลคนเดียวนะฮะโฟกัสไปที่12 คนของตัวเอง Give his life to them. นะ12 คนที่ศิษยาภิบาลทุ่มเทชีวิตให้เลย Loving his 12. เทชีวิตให้โดยวิธีไหน Caring for them. รักห่วงใยคน 12 คนนี้ Discipling them in the vision. แล้วก็สร้างเขาในนิมิตนะครับG12 นี้ And when his 12 form in the context of the vision, และเมื่อคน 12 คนนี้สามารถที่จะเอานิมิตนี้ไปปฏิบัติได้ then the 12 will win also 12. นั้นสาวก 12 คนนี้ก็ไปนำวิญญาณนะครับไปดูแลคนอีก 12 คน That 12 leader only concentrated in their 12 also และ members. เราก็นะครับให้หลักการเดียวกันว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับก็ดูแลเอาใจใส่รักห่วงใยคน 12 คนของตัวเอง Do what the pastors do to them เราจะทำยังไงอ่ะ in their members. ทำยังไงเหรอก็ทำตามที่ศิษยาภิบาลนะฮะทำกับตัวเองนี่แหละรักห่วงใยสอนทุกอย่างที่ศิษยาภิบาลทำเนี่ยก็ทำต่อเนื่องกันไปให้เขา12 คนนี้ทำแบบเดียวกัน And by doing that, โดยการทำตามวิธีการต่างๆเหล่านี้ then you can possibly disciple the multitude. คุณก็มีนะครับวิธีการที่จะสร้างมวลชนนะฮะให้เป็นสาวกได้ So number 3 that we have learned last time. แล้วก็ทบทวนนะฮะประการที่ 3 ที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ It is a vision to train, equip, and mobilize the church. ดังนั้นนะครับในประการที่3นี่นะครับในนิมิตของเราเนี่ยนะครับคือเราจะต้องนะครับให้นิมิตนี้นะครับผ่านทางการอบรมการสร้างและการนะครับสร้างแรงขับเคลื่อนนะครับให้กับพี่น้องในคริสตจักรของเรา When Jesus came here on earth, เอาละเรามาดูพระเยซูเมื่อพระองค์อยู่ลงมาในโลกนี้ Jesus went to the synagogue. พระเยซูก็ไปที่ธรรมศาลา Jesus went to the temple. พระเยซูก็ไปนะครับที่นะฮะพระวิหาร He is looking for a religious people to become his 12. แล้วก็นะฮะพระองค์ก็มองหาคนที่นะฮะจะเป็นสาวก12 คน He is trying to look for people to become a part of his 12. แล้วพระองค์ก็มองหาคนที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสาวก12 คนของพระองค์ But he never find even one. เมื่อพระองค์ไปธรรมศาลาไปวิหารนะครับหาไม่ได้สักคนเลยครับไม่เจอสักคนในที่นั่น And what he did is he went to the fishermen. ดังนั้นนะครับเมื่อหาในโบสถ์ในหาไปวิหารในธรรมศาลาไม่เจอนู่นเลยครับไปหาเลยชาวประมง Then when he find Peter, พระองค์ก็ไปที่นะครับหาชาวประมงไปเจอผู้ชายคนหนึ่งเปโตร the untrained and the uneducated. เปโตรเป็นใครเปโตรเป็นคนชาวประมงไม่เคยได้รับการอบรมศึกษาพระคัมภีร์แล้วก็นะครับไม่เคยมีความรู้สูง And he said to them, come and follow me. แต่พระองค์เรียกเปโตรบอกมาแล้วก็ตามเรามาสิ He was passed by into the BIR or the tax collector. แล้วก็นะครับหาที่อื่นเนี่ยก็หาไม่เจอเนี่ยไปหาที่ไหนพอดีเดินผ่านนะครับคนเก็บภาษีนั่งตั้งโต๊ะเก็บภาษีอยู่ที่ประตูเมือง
And he said to him, "Come, follow me." แล้วพระองค์ก็เรียกนะคนเก็บภาษีเรียกบอกมาตามมาเป็นสาวกของเราสิ I repeat again, Jesus went to the sanctuary or to the temple. เอาละผมทบทวนอีกนะพระเยซูไปไหนฮะไปธรรมศาลาไปยังพระวิหาร He went to the synagogue, ในธรรมศาลาเมื่อพระองค์ไป trying to find someone there ก็นะ to become his disciple. พระองค์ก็พยายามใส่ลูกกระตา ลูกพระเนตรพระองค์ดูว่าจะมีใครไว้ที่เหมาะสมที่จะเป็นสาวกของพระองค์สายพระเนตรไปไม่เห็นเลย But he cannot find even one. พี่น้องครับไม่เห็นคนที่มีคุณสมบัติจะเป็นสาวกพระองค์เนี่ยแม้แต่คนเดียว Why? ทำไมครับ Because they are so religious. เพราะพวกนี้เป็นคนนะฮะเคร่งศาสนา So focus on their titles. เขาคนเคร่งศาสนาเขาก็คิดแต่เรื่องตำแหน่งนะเรื่องแต่ยศถาบรรดาศักดิ์ So focus on their position. เขามองหาแต่ว่าเขาจะได้อยู่ตำแหน่งไหน So what Jesus did? แต่สิ่งที่พระเยซูทำยังไงรู้ไหม He went out in the synagogue พระองค์ตัดสินใจเลยออกจากธรรมศาลาดีกว่า and he went around. พระองค์ก็ออกไปตามหมู่บ้านโดยรอบ And then suddenly he find Peter. ทันทีทันใดพระองค์ไปเจอคนนี้คือเปโตร He find Andrew. แล้วก็อันดรู He find Matthew. แล้วพบกับมัทธิวคนเก็บภาษี He find Luke. แล้วเจอหมอยูดา He find Judas. แล้วก็ไปเจอยูดาอิสคาริโอตด้วยนะครับ He find the untrained people. พระองค์ได้ไปพบแต่คนที่ไม่ได้รับการฝึกฝนชีวิตให้นะฮะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของธรรมบัญญัติอะไรเนี่ย He find the uneducatedแล้วก็ about religion. ไปหาคนที่นะครับไม่ได้รับการเรียนรู้ทางด้านศาสนามาเลย What Jesus did to them? แล้วพระเยซูทำยังไงกับคนเหล่านี้รู้ไหมครับ He trained them. พระองค์ก็ต้องฝึกฝนเขา He equipped them. พระองค์ก็ต้องสร้างชีวิตของเขา He mobilized them. และพระองค์ก็นะฮะสร้างแรงจูงใจให้แก่เขา And upon that revelation of the confession of Peter, แล้วก็หลังจากที่นะครับเปโตรเนี่ยนะครับได้อุทิศตัวและได้นะฮะเห็นรับการทรงสำแดงจากพระเจ้า of who Jesus is, แล้วว่ารับการทรงสำแดงจากพระเจ้าว่าพระเยซูเป็นใคร upon that confession, แล้วก็นะฮะหลังจากที่เขานะฮะยอมรับพระเยซูอย่างอุทิศตัวอย่างตั้งใจ that Jesus is the Son of God, ว่าพระเยซูองค์นี้แหละคือบุตรของพระเจ้า and upon that revelation, อันนี้เป็นการทรงสำแดงที่ครบถ้วนบริบูรณ์ Jesus said, พระเยซูจึงตรัสกับเปโตรว่า upon this revelation, I will build my church. และโดยผ่านทางการทรงสำแดงที่สมบูรณ์แบบนี้เราจะตั้งคริสตจักรของเรา And this is how the church of Jesus established here. แล้วก็นี่คือขบวนการวิธีการตั้งคริสตจักรของพระเยซูคริสต์บนโลกใบนี้ It's not a continuation of the old religious understanding of a church. ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่จะตั้งคริสตจักรตามความเข้าใจในศาสนาดั้งเดิมต่างๆที่มีอยู่ในโลกนี้ว่าจะต้องตั้งนะฮะศาสนาขึ้นมาตั้งคริสตจักรของพระองค์บนพื้นฐานความคิดความเข้าใจของศาสนาเหล่านั้น But it is a new revelation from the Father. แต่นี่เป็นการทรงสำแดงใหม่จากพระบิดา A revelation of who Jesus is. ว่าการสำแดงใหม่ของพระบิดาคือสำแดงให้รู้ว่าพระบุตรนั้นเป็นใคร And upon that revelation, การทรงสำแดงอย่างสมบูรณ์นี้ Jesus built His church. พระเยซูก็ตั้งคริสตจักรของพระองค์ในโลกนี้ So the vision of the G12 is to train, equip, and mobilize the church. ดังนั้นเราจะสรุปนิมิตของ G12 ได้ชัดเจนอยู่ 3 ประการ 1. ฝึกฝนเขา 2. สร้างเขาให้เป็นสาวก 3. นะครับสร้างแรงจูงใจให้เขาออกไปนะฮะที่จะสร้างคนแบบอย่างที่เราสร้างเขา And
Now we will go to the number 4. This is how I'm explaining a while ago. แล้วก็ข้อที่4นะฮะอันนี้เป็นเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ And the number 4 is it is a vision to multiply cell group. ข้อที่4นี้ก็คือนิมิตนี้จะต้องนะครับทำให้กลุ่มเซลล์ทวีคูณ Because as we train, equip, and mobilize the church, เอาละเมื่อเราทำตามข้อที่3ก็คือเราฝึกฝนอบรมเราสร้างคนให้เป็นสาวกเราสร้างแรงจูงใจให้เขาออกไปทำเราจะต้องนะครับผลลัพธ์ก็คือมันจะทำให้เกิดการทวีกลุ่มเซลล์ทวีคูณกลุ่มเซลล์ as we bring them to the process of the PEPSOL training, แล้วก็เราต้องนำเขานะครับผ่านกระบวนการ pre encounter post encounter นะครับค่าย encounter อะไรต่างๆเหล่านี้จนไปถึงสร้างเขาเป็นผู้นำเราจะต้องผ่านให้เขามาผ่านวิธีการนี้นะครับวิธีการ we will be able to raise up leaders when they are in the SOL 3. ดังนั้นนะครับมาจนถึงนะฮะวิธีการจนถึงเขาเรียกการสร้างผู้นำนะระดับ3 SOL 3เนี่ยนะครับระดับ3เราก็สามารถจะปลดปล่อยเขาให้เป็นผู้นำเซลล์ได้แล้ว Then we will be empower them to open a cell. เมื่อว่าเราสร้างเขามาจนถึงผู้นำ3แล้วเราก็จะมอบหมายแล้วก็ท้าทายเขาให้ออกไปนะครับเป็นผู้นำกลุ่มเซลล์ That is how to open or to establish a cell, and then later on we multiply cell. เอาละเมื่อเขานะครับเข้าไปสร้างกลุ่มเซลล์เราก็นะครับเชื่อว่านะครับเมื่อเรายังอยู่เคียงข้างเขาช่วยแล้วเขาก็สามารถจะไปทวีคูณให้เซลล์เนี่ยนะครับทวีคูณได้ As I explaining a while ago, that the more we multiply cell, the more we have a big church. เมื่อกี้ผมได้อธิบายพี่น้องแล้วว่าผลลัพธ์ของการทวีคูณกลุ่มเซลล์ยิ่งกลุ่มเซลล์ทวีคูณมากเท่าไหร่จำนวนสมาชิกในคริสตจักรก็ทำไมครับเพิ่มคูณมากทวีคูณมากขึ้นเท่านั้น Because if even though you have 100 or 200 congregation today, but if you don't put them into a small group, then your members will become and go disciple or members. ดังนั้นถึงแม้ว่าคนตอนนี้มีสมาชิกสมมติว่ามี100 คนหรือ200 คนก็ตามและเราไม่ได้สร้างให้เขาได้รับใช้พระเจ้าผ่านทางกลุ่มเซลล์เลยเขาก็จะเป็นสมาชิกที่มาโบสถ์วันอาทิตย์มาแล้วก็กลับมาแล้วก็กลับไม่ได้มีการที่จะให้เขาได้รับผิดชอบในการทำอะไรอย่างอื่น Because it is hard for us to preserve the congregation or the people without a leader in a small group. ถ้าพี่น้องจะรักษาคนจำนวนนี้นะครับให้ไว้ให้ได้หรือว่าจะทำให้มันเติบโตมันยากมากครับนะฮะเพราะอะไรเพราะเราไม่มีคนที่จะเป็นหัวหน้าที่จะดูแลใกล้ชิดนะเขาในกลุ่มเซลล์เล็กๆที่เขาจะสามารถจะไปเป็นสมาชิกอยู่ตรงนั้นได้ Because being a pastor, I can preach to 1,000, but I can only disciple a few. ในฐานะที่ผมเป็นนะฮะศิษยาภิบาลผมสามารถเทศให้กับคนเป็นพันๆได้แต่การที่ผมจะสร้างใครให้เป็นสาวกได้ผมจะต้องสร้างไปทีละคน Jesus always preached to a multitude, but after he preached, he dispersed the people, and then he will go with his 12. พระเยซูเองเห็นไหมครับภาพพระองค์เนี่ยครับเทศนาสอนคนเป็นนะฮะมวลชนมากมายหลายพันคนมาแต่เมื่อพระองค์ให้ปล่อยเขากลับไปแล้วพระองค์จะเข้ามาสอนนะครับเป็นการส่วนตัวใกล้ชิดกับสาวกของพระองค์ So you have to have a big group, your congregation, but we have to have also a small group like Jesus. พี่น้องครับพี่น้องต้องทำอย่างเดียวกันคุณเองจะต้องมีสมาชิกกลุ่มใหญ่ในโบสถ์ของคุณแต่คุณจะต้องใช้เวลาในการสร้างชีวิตลงชีวิตกับคน12 คนอย่างเงี้ยนะฮะคนที่เป็นสาวกใกล้ชิดคุณ And that is Jesus' pattern. He preached to the multitude, but he discipled the few. อันนี้เป็นแพทเทิร์นที่พระเยซูทำนะให้เห็นชัดเจนอยู่แล้วพระเยซูเทศนาสอนเนี่ยคนเป็นอะไรฮะมวลชนแต่พระองค์จะลงชีวิตนะฮะสอนและสร้างชีวิตกับคนไม่กี่คนเอง So if we would like to do it in Jesus' pattern,
for you to grow your church, then you have to have a cell group and a group that is multiplying. พอมาในปัจจุบันนี้ถ้าคุณจะใช้แพทเทิร์นของพระเยซูง่ายนิดเดียว คุณก็มีคริสตจักรเทศนาสอนให้กับคนทั้งโบสถ์แต่มาลงชีวิตนะฮะกับคนบางคนเหมือนอย่างที่พระเยซูทำ Publicly and from house to house. แล้วเขาเรียกว่านะครับมวลชนชุมชนแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือตามบ้านแต่ละบ้าน That is the New Testament structure of Jesus Church. นี่คือโครงสร้างในยุคพระคัมภีร์ใหม่ ในการสร้างคริสตจักรของพระเยซู Because of if you only focus on the church Sunday services, you are like this. ถ้าสมมุติว่าคุณนะโฟกัสแค่ประชุมในคริสตจักรเท่านั้นนะครับคุณก็มีเหมือนปีกข้างเดียวหรือว่ามีแขนเดียว Or sometimes many churches also they focus only in the small group but no big gathering. แต่ก็มีสวิงไปอีกข้างหนึ่งบางโบสถ์นะฮะไม่เน้นโบสถ์ใหญ่นะครับเราก็มีแค่โบสถ์บ้านนะฮะหรือมีกลุ่มเล็กๆตามบ้าน And what happened? This is imbalance. เราเห็นไหมฮะคุณจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมันก็ไม่สมดุล If you focus on the church, this is what happened to ถ้า you. คุณโฟกัสมาแค่ประชุมในโบสถ์อย่างเดียวนะครับมันคุณก็จะเอียงมาฝั่งนี้ Focusing on a good worship only. เราก็โฟกัสแค่มานมัสการวันอาทิตย์ Focusing in prayer intercessory only. เราก็โฟกัสแค่อธิษฐานวิงวอนเท่านั้น Focusing on training only. แล้วก็โฟกัสแค่นะฮะอบรมมีประชุมฟื้นฟูอะไรก็ว่าไปนะครับโฟกัสแค่เท่านี้ And what is the New Testament Jesus structure? แต่ว่าในยุคพระคัมภีร์ใหม่นี้คริสตจักรที่พระเยซูวางโครงสร้างไว้นั้น Publicly พระองค์วางโครงสร้างไว้กับนะฮะ And from house to house. ในพระคัมภีร์เมื่อกี้นะฮะกิจการ 20-20 บอกว่าชุมชนแล้วก็อะไรฮะตามบ้านตามบ้านต่าง and this is A balanced church. ๆพอเราทำตามขบวนการที่โครงสร้างที่พระเยซูทำไว้ให้ก็เป็นการที่เรียกว่าคริสตจักรที่สมดุล and if our structure is patterned upon the structure of Jesus and became balanced, ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำตามโครงสร้างนะอย่างที่พระเยซูวางไว้ในการสร้างคริสตจักรของพระองค์อย่างสมบูรณ์แล้ว then your church will grow. แน่นอนหลังจากนั้นคริสตจักรของคุณยังไงก็โต This is the beauty of cell grouping. นี่แหละเป็นภาพนะฮะอันสวยงามของการที่มีกลุ่มเซลล์ But if you try to have a cell group without training your leaders แต่ถ้าคุณอยาก in the process, แต่คุณบอกโอ้โบสถ์แล้วก็มีกลุ่มเซลล์แต่ว่าคุณไม่ได้สร้างหัวหน้าเซลล์นะฮะตามขบวนการที่เรามีไว้แล้วนะครับลอกเรียนไปเลยนะครับทำตามแบบเราไปเลยเนี่ยนะครับก็มันก็ไม่สมดุลในเซลล์ then that leader, when the problem came or come, คนผู้นำกลุ่มเซลล์ที่ไม่ได้รับการฝึกฝนนะที่ไม่ได้รับการอบรมไม่แน่นเนี่ยนะครับเมื่อปัญหามาถึงชีวิตเขา that leader will quit. ผู้นำพวกนี้ก็จะทิ้งคุณละไม่เอาแล้วหนักเกินไปแล้วเขาจะว่าอย่างนั้น You cannot see anymore in the church. ตอนนี้ผู้นำของคุณนะครับหายไปจากโบสถ์ด้วยซ้ำไปไม่ใช่แค่ไม่เอากลุ่มเซลล์แล้วนะครับ He or she left his members in the cell, ไม่เพียงแต่ทิ้งนะครับสมาชิกในกลุ่มเซลล์ของตัวเอง and the cell member will become scattered. ถ้าเมื่อไหร่เขาทิ้งนะครับสมาชิกกลุ่มเซลล์นั้นก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ That's why the vision has a process to equip and train leaders. ดังนั้นนะฮะขบวนการในวิธีการต่างๆนี้เราจึงมีขบวนการ1 2 3ไปตามขั้นตอนทำไมรู้ไหมฮะเพื่อที่จะสร้างผู้นำเซลล์ให้เข้มแข็ง And after we raise up leaders according to the process, then we will start to multiply cells. พอคุณทำตามขบวนการเหล่านี้แล้วนะครับครบถ้วนแน่นอนมันก็จะมาถึงจุดที่ว่าพอผู้นำเข้มแข็งแล้วมันก็จะเกิดการทวีคูณนะฮะ
ลุ่มเซลล์ที่เรากำลังพูดถึงนี่แหละการทวีคูณกลุ่มเซลล์ Number 5, what is a G12 vision? เมื่อกี้อันที่ 4 เราคุยไปแล้วนะการทวีคูณกลุ่มเซลล์อันที่ 5 นะครับนิมิตนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร G12 vision is to heal humanity and restore families. นิมิตอันที่ 5 นิมิตที่ 12 นี้ก็คือนะครับรักษานะครับรักษาชีวิตเยียวยารักษาชีวิตและนะครับรื้อฟื้นครอบครัวเยียวยารักษาชีวิตแต่ละคนและรื้อฟื้นครอบครัว heal humanity ก็คือเยียวยารักษาชีวิต humanity รักษาชีวิตของคนแล้วก็นะฮะรื้อฟื้นครอบครัว That's why when you are a pastor and you want to embrace the G12 vision, then that pastor that invite you will tell you, go to the encounter first. ดังนั้นนะครับการเยียวยารักษาผู้คนมันเริ่มต้นจากตรงไหนเริ่มต้นเมื่อพาเขามารับเชื่อแล้วต้องพาเขาเข้าสู่ค่าย encounter นี่เขาเรียกว่าการรักษาชีวิตคน Because in the encounter, การรักษาชีวิตของคนเนี่ยในค่าย encounter นี้ you will experience 3F. ในค่าย encounter เนี่ยคุณจะมีนะครับประสบการณ์ 3F The first F is Francis. มี 3F F แรกก็คือ F แรกคือฟานซิส No, I'm only joking. The first F is freedom. F ตัวแรกก็คือ freedom แปลว่าอิสรภาพ You will experience freedom from God. อิสรภาพ Encounter. อิสรภาพที่เราจะมีประสบการณ์นี้เราจะได้รับอิสรภาพจากใครฮะจากพระเจ้านะครับในค่าย encounter Freedom from your sins. อิสรภาพจากอะไรบ้างหนึ่งอิสรภาพจากบาป Freedom from poverty. freedom จากอะไรนะฮะ freedom จากฝันPoverty. poverty เสรีภาพจากความยากจน Freedom from sickness and diseases. แล้วก็นะครับเสรีภาพจากนะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ Freedom from emotional disturbances. แล้วก็นะครับเสรีภาพจากการที่เรามีความเจ็บปวดในอารมณ์รับการเยียวยารักษาอารมณ์ You will experience healing. นั่นหมายความว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะเกิดการเราจะได้เรียกว่าประสบการณ์การรักษาชีวิตในทุกๆด้าน And in that encounter also, the second F is you will be focusing or refocusing again. Focus. แล้วก็ F ตัวที่2นะครับเราจะมาถึงเรื่องโฟกัสหรือว่าจดจ่อหรือจุดเน้นก็ได้หรือจดจ่อก็ได้ Instead focusing on yourself, but first you need to focus on God. จุดโฟกัสอันแรกจุดเน้นอันแรกก็คือเราจะโฟกัสกับพระเจ้า Because if you are out of focus, then you cannot reach anything. คนเรานะถ้าไม่มีจุดโฟกัสนะถ้าไม่มีจุดจดจ่อเราก็ไปมั่วเราไม่ไปถึงไหนสักทีนะครับมันก็ไปเรื่อยๆ There are so many pastors and leaders today, they are their focus. ส่วนใหญ่นะศิษยาภิบาลและผู้นำปัจจุบันนี้นะครับเขาจะมีโฟกัสของเขาเอง That's why we need to go back and focus again on God. แต่เราในนิมิตของเรานี้เราไม่ให้คุณไปโฟกัสอะไรตัวคุณเองเราให้คุณโฟกัสที่พระเจ้า By experiencing His love through that encounter. เราจะโฟกัสที่พระเจ้าเราจะได้ประสบการณ์อะไรประสบการณ์ในความรักของพระเจ้าในขณะที่เราเข้าค่าย encounter And the third F is fire. และตัว F ตัวที่3นะครับก็คือไฟฤทธิ์เดชนั่นเอง So one is freedom. อิสรภาพนะครับอันแรก Second is focus. แล้วก็อันที่2นะครับโฟกัสหรือจดจ่อเน้นจุดเน้น
And third is you receive the fire of the Holy แล้ว Ghost. ก็ประการที่3นะครับคือไฟของพระวิญญาณบริสุทธิ์รับฤทธิ์เดช And by attending the encounter and experience the 3F, then you will experience the healing power of God. ดังนั้นนะครับการที่เข้ามาสู่ค่าย Encounter และคุณได้นะฮะมีประสบการณ์ 3F นี้อิสรภาพจดจ่อและก็นะครับฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำมาสู่การเยียวยารักษาชีวิตของคุณนะครับในด้านทุกด้านแม้แต่ด้านร่างกายและอารมณ์ Before I embraced the G12 vision, I am a pastor for 17 years. ก่อนที่ผมจะมาเป็นผู้ที่รับเอานิมิตใน G12 นี่ผมเป็นศิษย์พิบาลมาแล้ว17 ปี I love the Lord. ผมรักพระเจ้า I left my job. ผมลาออกจากงานมานะครับตอบสนองการทรงเรียกของพระเจ้า As a supervisor in the marketing department of Adidas Philippines. เมื่อก่อนที่ผมทำงานนะครับเกี่ยวกับเป็นพนักงานนะฮะในการที่จะดูแลเรื่องการตลาดของ Adidas ในประเทศฟิลิปปินส์ So I left that job and obeyed the calling of God in my life. ผมออกจากงานนั้นลาออกจากงานเพราะตอบสนองนะครับเชื่อฟังและตอบสนองการทรงเรียกที่พระเจ้าเรียกผมออกมารับใช้ And because of that love for โดย God, ความรักที่ผมมีพระเจ้าสละทุกอย่างแบบนี้นะครับต่อพระเจ้า I give all my life, my dreams, everything. I commit them to God. ผมสละทั้งชีวิตนิมิตความฝันของตัวเองผมล้มเลิกหมดนะครับผมทำตามนิมิตและความฝันของพระเจ้าผมสละทั้งหมดเลยให้กับพระองค์ I am also a person who work hard when I commit. และเวลาผมเนี่ยนะครับบุคลิกของผมเวลาผมนะครับทำอะไรผมก็จะเป็นคนอุทิศทุ่มเทจริงจังกับสิ่งที่ทำ That's why in that 17 years, ดังนั้น17 ปีที่ผ่านมาในการรับใช้พระเจ้าของผมตอนนั้น I raised up 7 pastors and opened or established 7 churches. ดังนั้นผลที่ได้ก็คือว่าผมเองก็นะครับสร้างนะฮะคริสตจักรลูกโดยการสร้างศิษยาภิบาลผู้นำได้7 คนบุกเบิก7 คริสตจักร In the eyes of man, it's not bad. ในสายตาของมนุษย์แล้วนะครับผมก็ถือว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะฮะในการรับใช้พระเจ้า17 ปีนี่ But the problem is, แต่ปัญหาก็คือว่า we cannot go away with problems. เราไม่สามารถที่จะนะฮะชนะปัญหาได้ Doing the ministry, but so many challenges. ใช่เรารับใช้ทุ่มเทแต่ปัญหาก็เยอะเหลือเกิน We find hard to grow in numbers. ปัญหาหลักของเราก็คืออะไรรู้ไหมไม่โตคือมันไม่สามารถจะได้ตามจำนวนที่เราฝันนะ I planted a church, but all the churches that I have planted are very small. ใช่ผมปลุกเบิก7 แห่งแต่ละแห่งนะครับเป็นโบสถ์เล็กๆทั้งนั้นเลย And my mother church, where I am a resident pastor for 17 years, I have only 229, but 70 active Sunday attendees. แล้วนะครับโบสถ์แม่ก็คือโบสถ์ผมนะครับทุ่มเทมา17 ปีมีสมาชิกอยู่ในทะเบียนนะฮะ229 คนมาโบสถ์จริงๆเอาจริงเอาจัง70 We do a lot of gimmicks or events. เราทำสารพัดนะฮะจัดงานนู้นประกาศงานนี้สัมมนานี่โน่นนั่น To win souls. แล้วเพื่อจะนำวิญญาณ But nothing happens. นำมาก็หายเกลี้ยงยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยประมาณนี้ครับแม่เป็นบ้านเรา And because of my frustration and discouragement, แต่ว่านั้นตัวผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่มุ่งมั่นท้าทาย when I meet with my leaders, เวลาผมเจอผู้นำผมนี่นะฮะ I always angry with them. Why you don't win souls and make disciples? ผมก็นะครับถ้าเป็นบ้านเราพวกมึงทำไมไม่นำวิญญาณในทีวะทำไมไม่เติบโตทำไมไม่ทุ่มเทลุยกันหน่อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย And because
they cannot stand in my anger. Then husband and wife, my leader, went away from our church. นะ Instead of growing, then we are little by little reducing our members. แทนที่นะครับผมผลักดันเขานะครับเพราะความมุ่งมั่นเพราะความจริงจังของผมนะครับแทนที่นะครับโบสถ์จะโตนะครับปรากฏว่าผู้นำในโบสถ์ผมนะครับเห็นอาจารย์เครียดเหลือเกินนะครับก็นะฮะปรึกษาสามีภรรยาคู่หนึ่งหายไปบ้างเนี่ยคู่นั้นก็หายไปนะครับผู้นำหายนะครับนะเพราะว่าผมเรียกว่าคาดคั้นเค้นเอาจากเขา They left the church offended, แล้วเขาก็หายไปจากโบสถ์ทิ้งงานก็มี and because they left the church, I also offended. แล้วพอเขาทิ้งโบสถ์ไปนะผมก็แย่ So we ผมก็ have รู้สึกแย่เขาก็รู้สึกแย่ที่ต้องทิ้งโบสถ์เพราะว่านะทำตามสิ่งที่อาจารย์ต้องการไม่ได้ so we have a church and a pastor full of offenses. แล้วก็เราก็มีแต่คริสตจักรแต่ว่าคริสตจักรที่ทำไมครับศิษยาภิบาลผู้นำแต่ละคนก็รู้สึกย่ำแย่ไปหมดเหมือนกัน And a leader also has their own offenses also. และแต่ละคนก็มีภาระนะครับมีปัญหาส่วนตัวของแต่ละผู้นำแต่ละคนอีก So we have a congregation who are offended ผู้ people. นำก็มีแย่นะครับถ้าผู้นำแย่ไม่ต้องห่วงครับสมาชิกก็แย่กันทุกคนนะครับ That's why when I went through the process of the digital first in the encounter, ดังนั้นพี่น้องรู้ไหมครั้งแรกที่ผมมีประสบการณ์พอผมเข้าค่าย Encounter เนี่ยเข้าค่ายเนี่ย a pastor for 17 years, ศิษยาภิบาลรับใช้มาพระเจ้ารับใช้พระเจ้ามา17 ปี in my thinking is not bad because I raised up 7 pastors and pioneered 7 churches. สำหรับผมนะผมก็คิดว่าโอ้นะครับเราก็ไม่ใช่ย่อยนะ17 ปีมานี่นะครับรับใช้พระเจ้าก็มีผลงานดีอยู่เหมือนกันเนี่ยนะฮะมีขึ้นจากบุกเบิกขึ้นจากลูกได้7 แห่งนะฮะสร้างผู้นำดูแลสิทธิสบ And the only problem that I know is we are not growing in numbers. แต่ว่าปัญหาใหญ่ของเราก็คือจำนวนสมาชิกมันไม่โตจริงมันไม่มีจำนวนเพิ่ม But when I went through the encounter, วันที่ผมเข้าสู่ค่าย Encounter and when we are in the topic of offenses, แล้วพอมาถึงจุดนะครับที่เราจะต้องดิวกับปัญหาของชีวิต the Lord showed me that the problem is not growing in numbers, but the problem is my offenses in my heart. แล้วมาถึงจุดนั้นนะครับสิ่งที่ผมคิดว่าปัญหาหลักก็คือเราไม่เติบโตเปล่าพระเจ้าบอกผมว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องการจำนวนคนปัญหาก็คือคุณนะฮะมุมมองที่คุณมองตัวเองต่างหาก I've been นั่ a นคือปัญหา pastor. ของคุณ I've been a pastor for 17 years. พี่น้องดูนะรับใช้พระเจ้ามาตั้ง17 ปี I grow in the eyes of man, ผมในสายตาของมนุษย์นะฮะผมก็ประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในสายตาของเขา but only in the encounter I receive healing from offenses. แต่ว่าพอมาถึงค่าย Encounter จุดที่ผมได้รับการเยียวยาจากพระเจ้าก็คือจุดของนะครับการมุมมองปัญหาชีวิตของตัวเอง Only in that encounter I realized that in my teenager and in my young age I was offended to my parents. หมายความผมมากลับมานะครับถึงจุดในชีวิตผมถูกย้อนกลับไปตอนที่ผมเป็นเด็กแล้วเป็นวัยรุ่นผมไม่เชื่อฟังพ่อแม่ผมมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ Because at the age of 7, my parents left me to my relative in the province. ผมมีจุดนะฮะผมมีจุดเขาเรียกว่าปมด้อยกันแล้วกันนะฮะเมื่อผมอายุ7 ขวบเนี่ยนะครับพ่อกับแม่ทิ้งผม They left me, ให้ผมเนี่ยนะครับ they left me there for 11 years. เขาทิ้งผม11 ปีทิ้งผมตั้งแต่อายุ7 ขวบ So I thought that my mother and my father did not love me. ตลอดเวลาผมคิดว่าพ่อกับแม่ไม่เคยรักผมทิ้งผมให้อยู่กับญาติ They didn't care for me. ไม่ห่วงใยผม
So in that case, I have an offense in my heart. เพราะเหตุนี้เองผมจะมีเหมือนปมด้อยในชีวิต And only in that encounter, วันที่ผมมีประสบการณ์ในการพบพระเจ้าในค่ายแอนเคาน์เตอร์ I see myself in that ดังนั้น situation. ผมมาถึงจุดในเวลานั้นที่นะครับพระเจ้าให้ผมเห็นว่าโอ้ในหัวใจผมมีปมด้อย And right there in that encounter, ณในค่ายนั้นเอง I bring that offense or offenses at the feet of Jesus. ผมก็นำความรู้สึกมีปมด้อยของผมเนี่ยนะครับมอบให้กับองค์พระเยซูคริสต์ And when the speaker started to minister to me, เมื่ออาจารย์นะครับเริ่มต้นนะฮะอธิษฐานเพื่อผม then the Lord touched my heart and removed that offense in my heart. พระเจ้าก็นะฮะแตะต้องชีวิตของผมเอาความรู้สึกที่เป็นปมด้อยต่างๆนะครับความรู้สึกนะฮะแบบนี้หลุดออกไปจากชีวิตหัวใจของผม And from that day, I received the touch of God. นับตั้งแต่วันนั้นผมได้รับการแตะต้องสัมผัสจากพระเจ้า I received inner healing. ผมรับเอาการรักษาภายใน And from that time, นับตั้งแต่วันที่ผมรับการรักษาภายในวันนั้น the Lord started to move in a different level in my past. พระเจ้าเริ่มเคลื่อนในระดับนะฮะอีกระดับหนึ่งนะครับในชีวิตส่วนตัวของผม So G12 vision is a vision to heal humanity. ดังนั้นนิมิต G12 เป็นนิมิตของการเยียวยารักษาชีวิตของผู้คน And restores family. แล้วก็รื้อฟื้นนะครอบครัว After that encounter, หลังจากค่ายในวันนั้น I decided to go to my mother's house. ผมก็ตัดสินใจเลยครับกลับไปหาแม่ไปที่บ้านแม่ Because when I got married, my previous girlfriend, ผมได้แต่งงานกับผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งนะครับของผม so we live in a different house with the house of my parents. ตั้งแต่แต่งงานนะครับไม่เคยได้อยู่ร่วมกับครอบครัวของพ่อแม่ เราก็แยกบ้าน But to complete my restoration and my healing, แต่เพื่อให้นะฮะการรื้อฟื้นและการเยียวยารักษาในชีวิตเนี่ยนะครับของผมสมบูรณ์ me and my wife decided to go to my mother because my father is already in heaven. ผมกับภรรยาตัดสินใจกลับไปที่บ้านแม่นะครับแต่ว่าตอนนั้นคุณพ่อไปอยู่สวรรค์แล้วคุณพ่อเสียไปแล้ว When I arrived at home, เมื่อผมไปถึงที่บ้าน I went directly to the room of my mother. ผมตรงไปยังที่ห้องของคุณแม่ I embraced her ผมกอดคุณแม่ในวันนั้น and said to her, my dear mother, I want to ask forgiveness for you. ผมกอดคุณแม่แล้วบอกคุณแม่ครับผมขอโทษคุณแม่ Because I have an offense in my heart. ผมรู้สึกว่าผมมีปมด้อยในชีวิตในหัวใจของผม Because I feel that you don't love me, you don't care for me. ปมด้อยตรงนี้ผมต้องบอกกับคุณแม่เลยว่าผมรู้สึกว่าแม่กับพ่อไม่รักผม But today I decided to ask for your วันนี้ forgiveness. ในสิ่งที่ผมนะรู้สึกแบบนี้กับคุณแม่ผมขอคุณแม่ยกโทษผมด้วย Please forgive me. แม่ยกโทษให้ผมด้วย And my mother, oh, he embraced me so tight. โอ้คุณรู้ไหมคุณแม่ผมเนี่ยกอดผมแน่นมากเลย And she also told me, sorry, my son, because at that time that because my father that time was at a extreme sickness that they need to go to Manila from the province and be hospitalized in the veterans hospital because my father is a veteran. เนื่องจากแม่ก็เล่าให้ฟังว่าลูกรู้ไหมทำไมพ่อกับแม่ต้องย้ายจากจังหวัดที่เราอยู่ไปอยู่ในมะนิลาเพราะคุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นโรคที่จะต้องนะฮะที่โรงพยาบาลที่ทางบ้านเราเนี่ยรักษาไม่ได้ต้องมารักษาในตัวเมืองหลวงในมะนิลาต้องย้ายกันมาถ้าไม่อย่างนั้นแล้วพ่อจะตาย So
she told me that in that time that he faces a great challenge. ว่าเวลานั้นน่ะลูกเอ้ยพ่อเนี่ยนะครับมีปัญหาสุขภาพใหญ่มากมันจำเป็นจะต้องเอาลูกไว้นะครับให้กับญาติแล้วก็พ่อกับแม่ต้องเข้ามาอยู่อาศัยอยู่ใน For that condition of the health of my father. โดยเงื่อนไขที่คุณพ่อผมเองเนี่ยต้องมีปัญหาในเรื่องต้องรักษาสุขภาพอยู่ใกล้โรงพยาบาล That's why I have no choice but to leave you at your uncle or auntie เพราะ relative. แม่กับพ่อไม่มีช้อยเลือกเลยต้องทิ้งลูกไว้ที่นี่ให้นะฮะลุงกับป้าเนี่ยฮะดูแลลูก And he said to me, Now, forgive me my son. แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่า And we Look. cry together ยกโทษให้ like a baby. Oh, เราสองคนเนี่ยนะครับร้องไห้ยังเป็นเด็กเลยนะครับร้องไห้เสียงดังเลย And the healing of God came upon me. ในวินาทีนั้นการเยียวยารักษาของพระเจ้าเนี่ยลงมาในชีวิตของผมหัวใจของผม And from that time, นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา we received healing. เราได้รับการรัก And ษา our family relationship has been แล้ว restored. ก็นะครับครอบครัวของเราก็ได้รับการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่ Before that happens, restoration, before that happens, no one in our family agree with me that I become a pastor. พี่น้องรู้ไหมก่อนที่เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในครอบครัวผมเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคริสเตียนนะ Because แล้วก็ I- ไม่มีใครสนับสนุนผมในการที่ผมลาออกจากงานนะครับอาดิดาสเนี่ยนะครับบริษัทใหญ่มั่นคงแล้วมาเป็นศิษยาภิบาลจน My brothers, my sister, and my parents disagree with what I have done, embracing my calling as a pastor. ๆแล้วก็นะครับพี่น้องผมไม่มีใครนะครับยอมรับในการตัดสินใจที่ผมออกมารับใช้พระเจ้าในการเป็นศิษยาภิบาล But when healing and restoration came, แต่เมื่อการเยียวยาและการรักษานั้นนะฮะได้เกิดขึ้น my mother, me and my mother has restored relationship, and I become her favorite. แล้วก็หลังจากที่นะฮะการเยียวยารักษาเกิดขึ้นระหว่างแม่ผมกับตัวผมเชื่อไหมครับผมก็กลายเป็นลูกคนโปรดของคุณแม่ And every time there is now a gathering, family gathering, he always said, I am so proud of my son. และวันนี้นะครับเมื่อไหร่ที่เรามาประชุมรวมมาพบปะกันในสังสรรค์กันในเครือญาตินะฮะในครอบครัวแม่ก็จะชมผมเสมอโอ้ยแม่ภูมิใจในลูกเหลือเกิน That is not happened before we have a reconciliation. พี่น้องครับนี่เมื่อก่อนไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยแต่หลังจากที่เราได้รับการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ในครอบครัวของเรานี่สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นกับผม So it's not only a vision for soul winning. มันไม่ใช่นิมิตในการแค่นำวิญญาณประกาศนำวิญญาณ It's not also a vision to disciple the multitude. มันก็ไม่ใช่แค่การที่เราจะสร้างสาวกในระดับมวลชน It's not only a vision to train, equip, and to mobilize the church. มันไม่ใช่แค่การนะครับนิมิตในการที่เราจะอบรมฝึกฝนนะฮะสร้างเขาเป็นสาวกแล้วก็นะครับสร้างแรงจูงใจให้เขาออกไปในการที่จะอบรมฝึกฝนคนอื่นและสร้างคนอื่นให้เป็นสาวกเท่านั้น It's not only a vision to multiply cells. แล้วก็มันไม่ใช่นิมิตในการที่เราจะนะฮะทวีคูณกลุ่มเซลล์เท่านั้น It is also a vision to heal humanity and restores family. แต่ว่ามันเป็นนิมิตที่ในการที่จะเยียวยารักษาบาดแผลในชีวิตจิตใจของผู้คนและรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะฮะที่ดีในครอบครัวด้วย And that will make you a living testimony. ดังนั้นทั้งหมดนี้จะทำให้สร้างคุณให้มีชีวิตนะครับเป็นชีวิตที่เป็นพยานที่มีชีวิตคำพยานที่มีชีวิตใช้คำนี้แล้วกันใช้คุณจะเป็นคำพยานที่มีชีวิต That's why I can boldly declare that G12 vision transformed my life. ผมสามารถประกาศด้วยความมั่นใจและกล้าที่จะประกาศเลยว่านิมิต G12 นี้ได้พลิกฟื้นและเปลี่ยนแปลงชีวิตส่วนตัวผม transform my family. และนะฮะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ผมกับครอบครัว
transform my ministry, my church. และรื้อฟื้นพันธกิจและการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร And how this vision is using me to transform a nation. และบัดนี้นิมิตเนี้ยใช้ผมให้ผมได้มีโอกาสรับใช้ในการพลิกฟื้นประเทศของผม And being a part of what God is doing, not only in the Philippines, but also in your nation. ดังนั้นวันนี้ผมได้มีส่วนในการที่พระเจ้าได้เรียกผมนะครับในการรื้อฟื้นประเทศไม่ใช่แค่ในประเทศผมเท่านั้นผมกำลังมีส่วนในประเทศของท่านด้วยในวันนี้ This is the G12 vision. พี่น้องครับนี่คือนิมิต G12 Amen. Number 6. ข้อที่ It is a vision to release and empower women in leadership. 6ในข้อที่6นี้นิมิต G12 นั้นได้ปลดปล่อยและให้สิทธินะฮะแก่สตรีในการเป็นผู้รับใช้พระเจ้า You know, in the 17 years as a pastor without G12, 17 ปีในการเป็นศิษยาภิบาลโดยที่ผมยังไม่ได้เข้ามามีส่วนใน G12 นี้ in the traditional setup ใน or conventional, what you want to use. โอเคในการทำคริสตจักรแบบเดิมๆนะฮะคริสตจักรแบบยุคเดิมของเราเนี่ยของผมตอนนั้น Only the pastor, the men, do all the ministry. ศิษยาภิบาลก็คือผู้ชายมีผู้ชายเท่านั้นที่จะนะเทศนาสอนทำทุกอย่าง Or the wife or the spouse caring the children or the things that the pastor need. สำหรับภรรยาหรือคู่สมรสทำอะไรนู้นเขาก็ดูแลนะครับความต้องการของสามีดูลูกนะฮะอุ้มลูกเลี้ยงลูกนะครับซักเสื้อผ้าทำอะไรให้กับสามีดูแลสามีเท่านั้นเอง Especially if the pastor is a man, โดยเฉพาะยิ่งนะครับศิษยาภิบาลก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชาย the wife is not involved in leadership. แต่ภรรยาจะไม่ได้เข้ามามีส่วนในการที่จะเป็นผู้นำร่วมกับสามีเลย But when we receive the vision, แต่เมื่อเรารับเอานิมิตนี้ we empower women. เราก็ให้สิทธิอำนาจแก่ผู้หญิงด้วย I disciple 12 men. เช่นผมก็ดูแลนะครับสาวก12 คนผู้ชาย And my wife disciple also women. ภรรยาผมก็จะดูแล12 คนผู้หญิง And I tell you, ผมอยากจะบอกพี่น้อง when we empower women, เมื่อเราให้สิทธิอำนาจกับผู้หญิงแล้ว there are more women in the church than men. แล้วผลสุดท้ายนะครับคุณเชื่อไหมจะมีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายในโบสถ์นะครับผู้หญิง And ก็จะ I tell you, there are more a successful discipler than men. และอยากจะสารภาพเลยว่าพวกเขานะครับสร้างสาวกได้ดีกว่าผู้ชาย If you have a 50 disciples, ถ้าสมมติว่าเรามีสาวกทั้งหมดในโบสถ์50 คนนะ 30 of them or 35 are women. นะ30 ถึง 35เป็นผู้หญิงหมดเลยที่เหลือเป็นผู้ชาย Only 15 men. เหลือแค่10เหลือแค่20หรือ15 คนเท่านั้นเองเป็นผู้ชาย So the moment we empower the women, เมื่อไรก็ตามเราปลดปล่อยนะครับสิทธิอำนาจให้แก่ผู้หญิงที่จะรับใช้เป็นผู้นำ then our church grow better. ดังนั้นคริสตจักรของเรานะครับจะโตได้อย่างยอดเยี่ยมดีกว่าเดิมนะครับกว่าคนเราผู้ชายคนเดียวทำ I am still working for my 12. My wife is still working for 144. ผมเองผู้ชายผมก็นะครับทำงานนะครับผมตอนนี้นะฮะระดับของผมเนี่ยนะครับผมมีสาวก12 คนนะผมยังทำงานกับ12ภรรยาผมมี144ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ But pastors, don't be intimidated. พี่น้องที่รักเราอย่าไปจำกัดนะครับคนคู่พระพรของเราในการรับใช้ Because when you empower your wife, เมื่อคุณให้นะครับสิทธิอำนาจกับภรรยาคุณในการที่จะเป็นผู้นำ you are only empowering to become leader for the women, but you are still the pastor. เรายังให้เขาเนี่ยนะครับมีนะครับ
บทบาทในการที่จะนำผู้นำนะครับของเขาซึ่งเป็นผู้หญิงแต่อย่าลืมนะยังไงคุณก็ยังเป็นศิษยาภิบาลอยู่ดีคุณก็ยังเป็นศิษยาภิบาลของเขาเห็นไหม So don't be intimidated. หลายครั้งเนี่ยคุณเองเนี่ยนะไปจำกัดเขากลัวว่าเมียจะขึ้นมานะครับข่มคุณนะครับนะคุณอย่าไปจำกัดเขาอย่างนั้นนะครับยังไงเขาก็ยังให้คุณเป็นศิษยาภิบาลอาวุโสอยู่ดี Because the success of your wife or the women is your success. แล้วเมื่อไหร่ที่ภรรยาคุณประสบความสำเร็จคุณก็ประสบความสำเร็จไปด้วย If you empower the youth and the youth grows faster, don't be intimidated. แล้วก็นะครับเวลาคุณให้นะฮะสิทธิอำนาจให้กับวัยรุ่นแล้วปรากฏว่าวัยรุ่นเนี่ยนะครับโตเอานะคุณจะไปอิจฉาผู้นำวัยรุ่นนะครับคุณยังไงก็ยังเป็นศิษยาภิบาลอาวุโสของพวกเขาอยู่ดี The pastor is hard to select 12 men. แต่คุณเชื่อไหม These are the men in the church. No. ศิษยาภิบาลนะครับจะเลือกหาผู้ชายนะครับมาเป็นสาวกหายากเหลือเกินนะครับในโบสถ์นะครับผู้ชายหายไปหมด So when they ask, your coach will ask, do you have 12? Only 11. นะครับบางทีถามไปถามมานะครับมี12หรือยังนะครับโอ้ยเฉียดแล้วอาจารย์สีแดงนะครับยังไม่ถึง12นาที How about your wife? Oh, pastor, there are so many women in our church. Have their own one for more. แล้วก็นะครับตอนนี้นะครับที่โบสถ์เราเนี่ยนะครับโบสถ์อื่นก็คล้ายกันนะครับผู้หญิงเนี่ยล้ำหน้าไปแล้วนะครับเรายืน144ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเรายัง11คนยังหาอีกคนยังไม่เจอเลย And the pastor's face is so sad. สบก็หน้าเหี่ยวใช่ไหมนะครับ Don't be sad. ผมว่าอุ้ยอย่าไปกังวลอาจารย์ Because the success of the woman, the success of the youth is your success. ก็อาจารย์ภรรยาอาจารย์สำเร็จนะครับลูกๆอาจารย์หรือผู้นำเอาเยาวชนสำเร็จมันก็เป็นความสำเร็จของอาจารย์ด้วย อาเมน Don't be intimidated with them. เราอย่าไปนะครับอิจฉาหรือว่าไปจำกัดพวกเขาไว้ Also in the youth, so many young women. แล้วพอลงไปนะครับวัยรุ่นนะครับเด็กผู้หญิงวัยรุ่นผู้หญิงก็เยอะ Empower them. พี่น้องครับให้สิทธิ์ให้อำนาจเขา And you make them and empower them to become leaders in your แล้ว churches. เมื่อไหร่ก็ตามที่เราให้สิทธิ์และอำนาจเขาในการที่จะเป็นผู้นำในโบสถ์ You will be surprised. คุณเองจะประหลาดใจ You will be amazed. คุณจะทึ่ง Because your church will grow. โบสถ์มันโตเร็วได้แฮะ Come on, let's give a เรา clap. ปรบมือให้กับพระเจ้าครับแม่นี่คือวิธีที่พระเจ้าให้เรา Number 7. ประการที่ It is a vision to prepare the next generation, the young or the youth. 7นิมิตนี้จะเป็นนิมิตในการเตรียมคนอีกรุ่นใหม่นะครับคนรุ่นใหม่ก็คือวัยรุ่นหนุ่มสาว If you go to the coordinator of G12 Thailand, ถ้าคุณไปดูนะครับคนที่เป็นผู้ประสานงานนะฮะ coordinator นะฮะผู้ประสานงานของทีมไทยนะฮะ G12 ไทย in Liberty Church ลองไปดูในโบสถ์นะฮะเสรีภาพ by Pastor Anapar, อาจารย์อนุภาพนะฮะ you will notice that the young people are so active. คุณก็จะไปเห็นโอ้โหวัยรุ่นที่โบสถ์อาจารย์นี่นะครับแอคทีฟมาก That's why their church is so fast to grow in numbers. ทำไมโบสถ์ถึงโตเร็วเพราะอะไรฮะเพราะวัยรุ่นหนุ่มสาวนี่นะฮะเขากระตือรือร้นมันก็ทำให้โบสถ์โตไว Because through this vision, ผ่านทางนิมิตนี้ they see the potential of the next generation. เราขบวนการที่เราทำวิธีการที่เราสร้างนะฮะมันจะสร้างศักยภาพนะครับให้กับอีกคนรุ่นใหม่ในการที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำ And when Pastor Anapan prepared the youth, and then he started to put some lights. เมื่ออาจารย์อนุภาพนะครับเตรียมนะครับวัยรุ่นนะครับอาจารย์อนุภาพก็เปลี่ยนนะโบสถ์นะเริ่มให้มีแสงสีเสียงขึ้นมา Then they changed some of the tempo of their music. แล้วก็นะฮะ
ว่าเสียงเพลงนะครับเริ่มเปลี่ยนแล้วครับนะในโบสถ์นะครับนะคนแก่ก็จะอีกนะฮะจังหวะหนึ่งวัยรุ่นมันจะอีกจังหวะหนึ่งละ Then they make a net celebration only for the youth. แล้วหลังจากนั้นนะครับตอนนี้เขาโตมาถึงพัฒนามาถึงว่าให้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับรวมตัวกันนมัสการกันในรูปแบบของวัยรุ่น And as Pastor Anna Park prepare the next generation, the young people, ในการทำแบบนี้ก็จะเป็นการเตรียมนะฮะวัยรุ่นเตรียมคนอีกรุ่นหนึ่งให้กันขึ้นมาเป็นผู้นำ you notice that the past last week National G12 Conference in Thailand, คุณเห็นไหมฮะตอนที่มีประชุมนานาระดับชาตินะครับของประเทศไทยที่ผ่านมา mostly of the workers and the people there are the young people. คนที่เป็นคนสตาฟคนงานอะไรต่างๆนะฮะส่วนใหญ่เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวนั่นเลย If you can equip and train your young people, พี่น้องครับถ้าเราสามารถที่จะนะฮะพัฒนานะฮะวัยรุ่นหนุ่มสาวของเรา then you will win the next generation. คุณก็จะสามารถนะครับนะเขาเรียกว่าสามารถที่จะนำคนอีกรุ่นหนึ่งนะนำคนในอนาคตนะฮะได้อย่างแน่นอน Then your church will have a bright future. ดังนั้นในโบสถ์เราก็จะมีอนาคตที่สดใสมีอนาคตครับที่สดใสได้ When we embrace the vision เมื่อเราเข้ามารับเอานิมิตนี้ and we started to change some of the music, the tempo of the music, และมาถึงจังหวะที่เรามาเข้าสู่วัยรุ่นเราจังหวะนะเสียงเพลงมันเปลี่ยนไปแล้ว during Sunday services. นั้นดังช่วงนะครับวันอาทิตย์ในการนมัสการ And when our music team started to praise the Lord, one way, Jesus, and then the old people in the เวลานะครับมาถึงนะครับจังหวะแบบวัยรุ่นนะครับเพลง One Way Jesus พี่น้องได้ยินใช่ไหม One Way Jesus นะครับวิธีการร้องแล้วก็จังหวะจากโคนนะครับมันก็จะเป็นแบบวัยรุ่นนะครับคึกคักนะผู้ใหญ่ก็เริ่มมองแล้วฮะคนแก่ทั้งหลายนะครับ because the old people in our churches they used to oh hallelujah คนแก่ก็อยู่ในรุ่นสุนทรภรณ์นะครับเพลงนักเก่าๆนะครับสหายเลยคือพระเยซูใช่ไหมอาจารย์ By saying that is, I am not saying that is not good or that is bad. No, I am not saying พอ that. มาถึงจุดนี้นะครับไม่ได้ผมบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับฟังดี That is fine. Fine. ๆดีครับจะร้องเพลงนะครับฮิมเพลงเก่าๆอะไรนะครับนมัสการแบบนั้นก็ดี But when you bring the young people in that atmosphere, the young people will แต่ว่าถ้าคุณนะครับพาวัยรุ่นหนุ่มสาวมาอยู่ในบรรยากาศคนแก่แบบนั้นนะครับวัยรุ่นก็เซ็งเซ็งมาก or even the young people is doing the playing in the while the pastor is preaching. มันก็จะเล่นโทรศัพท์นะครับเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับอาจารย์ก็เทศไปนะแก่ๆนะครับมันไม่มีอะไรที่นะครับทำให้มันตื่นตาตื่นใจท้าทาย Mommy, when we go, I'm hungry now. แม่หิวแล้วเนี่ยฝ่ายอาจารย์จะเทศเสร็จก็ตีนะครับอยากจะไปกิน KFC แล้ว We cannot reach them. ทีนี้พอใจเขาปิดจบเลยครับ เราก็ไม่สามารถจะนะฮะสอนเขาได้หรอก But little by little, แต่เล็กๆทีละขั้นทีละตอน we started to break the traditional setup in the minds, even to the old people in our churches. เราต้องค่อยๆเปลี่ยนนะฮะเขาเรียกว่าวัฒนธรรมเก่าๆแล้วก็นะฮะสิ่งที่เป็นแบบคริสตจักรแบบดั้งเดิม Because we have 70% more or less young people in our ต church. อนนี้ในโบสถ์ผมนะครับ And มากกว่า only, 70% นะครับตอนนี้นะครับเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับคนแก่ๆเริ่มนะครับไปสวรรค์ ท and ยอย that มาเดินไป
And as I see it in your churches is an opposite, by the way. แต่พอมาโบสถ์ไทยนะครับตอนนี้นะครับมีแต่แก่ๆมันดูตรงกันข้าม That's why you have the need to reach out the young people. ที่พูดนี้ไม่ได้ดูถูกพวกเรานะครับกำลังบอกว่าพี่น้องต้องมีงานทำมากขึ้นนะครับที่จะนำวัยรุ่นนะไม่งั้นมันหายไปหมดนะครับ Amen. That's why when we change the music, then because they are a little percentage of our, then when we sing, then little by little, the old men start to ที่โบสถ์ผมนะผมสังเกตนะครับพอเราค่อยๆเริ่ม another month, then another month. เดือนแรกๆนี่นะครับช่วงอาทิตย์แรกๆเปลี่ยนที่แก Then after a year, the old people also. แต่พอไปเดือนกว่า2 เดือนนะครับ delay the only that tempo, but well, Jesus. คนแก่ก็ค่อยเริ่มนะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้นะครับโบสถ์ผมเนี่ยนะครับเริ่มมีวัยรุ่นมากขึ้นก็การนมัสการอะไรต่างๆนะฮะคนแก่แรกๆก็งงๆอยู่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตอนนี้นะครับพอเปลี่ยนไปนะครับเป็นปีนะครับตอนนี้คนแก่เริ่มไปแล้วนะครับone wayนะครับแกเริ่มโยกกันแล้วนะครับประมาณนี้แหละ Today, when you see it on Sunday celebration, there is no difference at all. ตอนนี้สำหรับโบสถ์เราตอนนี้พอนะครับวันอาทิตย์นะฮะการเฉลิมฉลองโอ้โหเปลี่ยนไปจากเดิมหมดเลยครับตอนนี้ไม่เหลือคาบเก่าละ The young people, they feel that they are important in the church. แล้วก็คนหนุ่มคนสาวเขาก็มีความรู้สึกว่าว้าวเขานี่เป็นคนอะไรฮะที่มีความสำคัญในโบสถ์ They feel that the pastors and the leaders, the elders, is concerned to their need. เขามีความรู้สึกว่าศิษยาภิบาลและบรรดานะครับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นำนะฮะในโบสถ์นั้นเห็นความสำคัญของพวกเขา That's why the student bring their friends, not only one but 5. บางคนนะครับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่พาเด็กวัยรุ่นนะไม่ใช่พาเพื่อนเข้าโบสถ์คน2 คนนะมาเป็น5เป็น6เป็น10 The young career people who are in the marketplace, they bring their friends, their office mates. แล้วก็คนรุ่นใหม่ที่คนทำงานรุ่นใหม่นะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่เด็กนักเรียนนะฮะคนทำงานรุ่นใหม่ก็เห็นว่าโบสถ์นะครับให้ความสำคัญกับพวกเขาก็พาคนที่ทำงานรุ่นใหม่เนี่ยยังโปรทั้งหลายเนี่ยมา That's why our church from 70 active disciples, we grow up to 800 active disciples. นั้นหลังจากที่นะฮะผมมีสมาชิก70 คนที่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแต่ตอนนี้นะครับจาก70 คนที่เอาจริงเอาจังนั้นมี800 กว่าคนแล้ว Pastors prepare the next generation. นั้นศิษยาภิบาลพวกเรากำลังเตรียมคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่จะไม่หายไปจากโบสถ์อนาคตก็สดใสแน่นอน You will not become effective in the G12 vision if you don't prepare the young people. พี่น้องครับคุณจะเข้ามาในนิมิตG12ถ้าคุณอยากจะเห็นอนาคตการรับใช้และคริสตจักรคุณสดใสถ้าคุณไม่เตรียมคนอีกรุ่นหนึ่งคนรุ่นใหม่จบกันแค่นั้นแหละครับ Number 8. ประการที่ It is a vision to destroy the works of the devil. 8นิมิตนี้เป็นการทำลายกิจการของมารซาตาน And one of the works of the devil is the poverty mentality. สิ่งหนึ่งที่ซาตานพยายามจะนะฮะทำลายพวกเราก็คือเรื่องของความนะฮะเขาเรียกว่าความคิดที่เรายังจมอยู่กับความยากจนทัศนะไม่ใช่ความคิดแต่ mentality นี่มันมากกว่าความคิดมันทัศนะเลยนะว่าเราจะต้องเป็นคนยากจน A negative condition of the mind. มันรวมไปถึงความคิดในแง่ลบด้วยครับในความคิดในแง่ลบด้วย That keep us in poverty. แล้วความคิดแบบนี้ทัศนะแบบนี้
มันจะทำให้เราเป็นคนยากจนเราก็ยังอยู่ในความยากจน That is the work of the devil that need to be destroyed. ผมบอกเลย นี่คืองานของซาตานที่จะทำลายเรา You know what? In the Philippines, คุณรู้ไหมอะไรเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์ many churches and many pastors are looking always for a free training, seminar, conference. Free. ศิษยาภิบาลผู้นำทั้งหลาย รอแต่อะไรรู้ไหมฮะสัมมนาที่ฟรีอะไรก็ฟรีอาจารย์ฟรีไปแห่กันไป They always looking for free. เขานะครับรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะได้ฟรี And when the Western ministers come to the Philippines, then they conduct conferences free for pastors. แล้วก็นะฮะอาจารย์ทั้งหลายที่มาจากทางยุโรปทางตะวันตกก็แกก็มาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจัดนะครับสัมมนาจัดอะไรใหญ่ แล้วก็ทำไมฮะเอาใจนะครับให้ผู้นำมาฟรี And the pastors will attend. นะถ้าไม่ฟรีก็ไม่มาไอ้นี่พวกนี้ได้ใจแล้วนะครับได้เขาเรียกว่าอะไรชินละชิน And because the conference is free, เพราะว่าจัดที่ไรก็นะครับถ้าไม่ฟรีก็ไม่มา they don't value the conference ผ anymore. มจะบอกให้ถ้าเขามาฟรีเขาไม่ได้ให้ความสำคัญให้คุณค่ากับสัมมนานั้นเลย They attend and they make fellowship with this coordinator so that their face will be registered. แล้วก็นะครับเขามาแล้วก็เขาก็นะครับมาแสดงหน้าให้กับคนที่จัดงานนะครับมาแล้วนะใครนะครับเพราะว่าได้ฟรีเขาขอเชิญมาให้มาฟรี Free materials แม้แต่นะครับคู่มืออะไรต่างก็ฟรี with CD, แล้วก็มีซีดีแจกอีกต่างหากสมัยก่อน free lunch, แล้วก็อาหารเที่ยงฟรี free coffee. แล้วก็มีของว่างด้วยนะครับอาหารว่างฟรี Everything in that conference is free. สรุปว่ากินนอนอยู่นะครับเรียบร้อยทุกอย่างฟรี And because everything is free, พอทุกอย่างมันฟรีแบบนี้ after lunch, หลังจากอาหารเที่ยง you cannot find some of them. Why? They มันก็ฟรีไทม์ด้วยเหมือนกันนะครับมันก็หายกัน They ไป get the materials. มาได้อะไรครับมาถือว่าได้คู่มือไปเรียบร้อยแล้ว Their stomach has been already full. แล้วก็ตอนนี้นะครับอาหารก็เต็มกระเพาะไปเรียบร้อยแล้ว And because they don't value that conference because it's free, เพราะว่าไม่ได้เห็นความสำคัญของการสัมมนานั้นเพราะมันให้ฟรี after lunch, หลังจากอาหารเที่ยง you cannot find them. แกไม่เข้าชั่วโมงต่อไปแล้วหายเกลี้ยง So what happened to the pastor? อะไรเกิดขึ้นกับอาจารย์ The นะครับ pastor is not growing. อาจารย์ก็ไม่โต And because the pastor is not growing, อาจารย์ก็ไม่โต the church also is not เพราะ growing. อาจารย์นั้นไม่โตโบสถ์ก็ไม่โตครับ I thank God for the G12 vision. ผมขอบคุณพระเจ้าสำหรับทีวีG12 Because this break the poverty mentality. G12เนี่ยมันเขาเรียกว่าทำลายนะฮะทัศนะของความยากจนว่านะฮะเราไม่มีตังค์ตลอด That's why if you want your church to grow, ถ้าคุณต้องการอยากให้คริสตจักรคุณโต kill that kind of mentality. Free, No. free. เอาคำว่าฟรีอะไรก็ฟรีนี่เอาออกไปก่อนอันนี้เอาความคิดนี้ออกไปก่อนทัศนะนี้ออกไปก่อน Oh, why you are so sad? ทำไมพี่น้องรู้สึกหน้าตาเศร้าหมองด้วยกันนะครับ Don't look for free. พี่น้องครับอย่ามองหาอะไรฟรีของฟรีไม่มีในโลกของดี Look for something that will add to your knowledge and you grow as a pastor. พี่น้องครับหาอะไรก็ได้ ที่มันเข้ามาแล้วมันนะครับมันสร้างมันให้ความคิดให้ความเข้าใจในฐานะเราเป็นศิษยาภิบาลเพื่อจะนำกลับไปนะฮะที่เราจะพัฒนาโบสถ์ของเราให้มีทัศนะอย่างนี้ครับ Because when you grow, pastors and the wife of the pastor, แล้วก็นะฮะถ้าศิษยาภิบาลภรรยาศิษยาภิบาลเติบโต
when the pastor grow, then your leader will also grow. นั้นถ้าคุณนะศิษยาภิบาลโตผู้นำของคุณก็จะโตด้วย And if the pastors and the leader of your church are growing, เมื่อนะฮะศิษยาภิบาลและผู้นำในคริสตจักรของคุณโต then your people, your church will grow. ดังนั้นสมาชิกของเราก็จะเติบโตด้วย You know, when we break little by little that spirit of poverty in the mindset of the people, พี่น้องครับหลังจากที่เราค่อยๆทำลายนะทัศนคตินะฮะความยากจนลงไปออกไปจากความคิดของนะฮะตัวเราแล้วก็สมาชิกของเรา many poor people in our congregation become blessed by God. คนจนที่อยู่ในคริสตจักรของเราเริ่มได้รับพระพรจากพระเจ้า And because these poor people experience the blessing of God, then the church become blessed. เมื่อคนยากจนเหล่านี้เริ่มได้รับนะฮะความเข้าใจในการเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเขาได้รับพระพรมากขึ้นคริสตจักรก็เปลี่ยนไปคริสตจักรก็ได้เริ่มเติบโตขึ้นในด้านการเงิน Then when the church become blessed, then the pastors and the pastor's family will become เมื่อ blessed. คริสตจักรได้รับการอวยพรผู้ที่ได้รับพระพรนั้นด้วยก็คือศิษยาภิบาลและครอบครัว Before G12, with much exhortation every Sunday, we only collect maybe 9,000 to 9,000 every month, 3,500, 3,000 weekly. That's our collection, tithes and offering. 9,000 every Yeah, month every month. ก่อนนั้นเนี่ยนะครับผมดูสถิติในการถวายในโบสถ์ผมนะผมได้แค่ประมาณ 9,000 But ต่อ when, เดือนนะ 9,000 ต่อเดือน but when we break that mentality in the people, เมื่อเราทำลายนะฮะทัศนะของความนะฮะคิดยากจนอย่างนี้ออกจากผู้คน but today we collect at the average weekly of 70,000 pesos. แล้วก็ตอนนี้นะครับโบสถ์เราเนี่ยนะครับแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยครับทุกอาทิตย์นะฮะเราได้เงินเกือบแสน 70,000 อัพ That's how the church grow, not only in numbers, but also in the blessing of God. แล้วคริสตจักรเราโตทั้งสองด้าน 1. โตด้านสมาชิก 2. สมาชิกก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติเขาก็โตทางด้านนะฮะการเงินพระพรทางด้านการเงินด้วย And because our church start to bless the Lord, แล้วก็เมื่อคริสตจักรของเราได้รับพระพรจากพระเจ้า then the pastor will become also blessed. แล้วแน่นอนศิษยาภิบาลก็ได้รับพระพรด้วยเช่นเดียวกัน And because the pastor is blessed, เมื่อศิษยาภิบาลได้รับพระพร now we started to become a blessing เรา to เองก็ some churches and people. เราเองก็จะเป็นพระพรกลับไปสู่นะครับคริสตจักรของเราแล้วก็พี่น้องของเรา Because if I am poor, I cannot buy my ticket going here in your nation. ถ้าผมจนนะผมก็ไม่สามารถจะซื้อตั๋วเครื่องบินนะครับมาช่วยพี่น้องได้เพราะพี่น้องไม่ได้จ่ายตั๋วเครื่องบินให้ผม Because when we commit our life to mentor in Thailand, we don't talk about money. Just ask your pastor. We don't talk วันแรกที่เราตัดสินใจว่าเราจะเข้ามานะฮะช่วยเหลือพี่น้องนะครับในการให้คำแนะนำต่างๆเหล่านี้ เราไม่ได้คุยกันเรื่องเงินเลย และวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยเรื่องเงินถามอาจารย์ทุกท่านที่นะฮะดูทำการจัดสัมมนานี้ There are some organizations and churches, when you invite them, you talk about money. How about our obligation? No. Just ask Amara, just ask Sumay. No. Not talk about money. But we praise God. God never short
for our provision. ดังนั้นนะครับตอนแรกตั้งแต่เรามาแล้วนะครับเราไม่ได้มาถามเรื่องเงินเมื่อบางทีอาจารย์หรือคณะองค์กรอะไรต่างๆที่เขามาจะมาช่วยเราเขาจะถามเราว่าเราจะช่วยเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับเรามาอะไรเราไม่เราบอกเรายินดีนะฮะแล้วแต่พี่น้องนะครับนับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้อาจารย์อาจารย์สมหมายนะครับแล้วก็คณะกรรมการท่านอื่นทราบกันอยู่ดีว่าเรามากันด้วยความเต็มใจด้วยกันที่เราจ่ายค่าเครื่องบินมาเอง The only reason why I am sharing that is our testimony. ที่แบ่งปันให้นี้ไม่ได้มีเจตนาอื่นเลย มีเจตนาอย่างเดียวว่านี่คือประจักษ์พยานว่าพระเจ้าอวยพรจริงๆแค่นั้นเอง Because we don't want that the vision will become a burden to you. และเมื่อเราขับเคลื่อนนิมิตนี้เราก็ไม่อยากจะเป็นภาระให้กับพี่น้อง But I praise God because even though we don't talk money when we came here, but your pastor is very generous. ถึงแม้ว่าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องเงินนะครับ แต่เรามาที่นี่ศิษยาภิบาลของพวกท่านก็ใจกว้างขวางนะครับ ก็มีติดไม้ติดมือติดปลายนวมกลับบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ Amen. Yeah. Because I believe in the kingdom of God, you need to plant the seed first. ถ้าผม When you เชื่อ plant นะ the seed, you will harvest. หลักการของแผ่นดินของพระเจ้าเราต้องหว่านลงไปก่อน ถ้าเราหว่านนั้นเราก็จะได้เก็บเกี่ยวหว่านสิ่งใดเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น So God break and destroy the works of the enemy in our life. ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้านะครับที่เราสอนกันในนี้ก็จะนะฮะช่วยทำลายกิจการอำนาจของความคิดแห่งความทัศนะของความยากจนออกไปจากชีวิตของพวกเรา อาเมนต่อไปโบสถ์อาจารย์สมัยถวายครั้งละ 50,000 นะ You know, this is also, I would like to mention this testimony. เอาละผมอยากจะเป็นพยานให้กับพี่น้องว่า You know what? The young people in our church เริ่มต้นที่วัยรุ่นในโบสถ์ผม or in our region, แล้วก็ in ใน the ภาค Philippines, ที่ผมดูแลในโซนที่ผมดูแลด้วย because in the Philippines, in our local organization, I handled 25 family and outreaches. ในองค์กรผมเนี่ยนะครับในองค์กรที่ผมอยู่นะฮะในโบสถ์เพราะโบสถ์ก็มีองค์กรนะฮะผมดูแลอยู่ 25 ครอบครัว25ผู้นำ25 ครอบครัว So every year we conducted a youth camp. แล้วก็ทุกๆปีเราจะจัดนะครับการจัดค่ายวัยรุ่นทุกปีเลย And before G12, in that 17 years, we have 17 years, we conducted the youth camp. เราก่อนที่จะเราเอานิมิตG12นี่เราก็มีค่ายอนุชนของเรานะเมื่อ17 ปีก่อนที่เราทำเนี่ยทำมา17 ปีแล้ว We always look for a cheaper place to conduct our camp. ทุกครั้งนะครับเราก็จะเริ่มต้นก่อนว่าวางงบประมาณปุ๊บนะครับเรื่องสถานที่เราต้องไปหาสถานที่มันยากจนนะครับมาหาที่ต้นถูกนะครับเราจะเอาไปอนุชนเรา Do we let them lay down and sleep in an uncomfortable situation because they cannot pay for their camp fee? เอาง่ายๆว่านะครับเหมือนไปค่ายลูกเสือนะค่ายลูกเสือเลยนะครับนอนกันอย่างลำบากยากจนนอนเรียงกันไปแถวนะครับเพราะอะไรวัยรุ่นของเราไม่มีสตังค์จะทำไมครับออกลงค่าลงทะเบียนจ่ายสตังค์ไม่มีเลย We look for a rental bus, a cheaper one. แล้วพอจะเหมารถไปนะครับก็หารถบัสแบบเก่าๆถูกๆนะครับไปไม่มีได้นั่งรถ And we left early in Manila with that bus, old bus. นะแล้วเราก็จะออกจากมะนิลานะครับโอ้ด้วยรถบัสเก่าๆนะครับ And along the way, กูเล็งนะไปนะครับมีเสียงแล้วก็ดับกลางทาง why? เพราะทำไมนะครับ Because we cannot pay much. ไม่มีตังค์จ่าย With 250 pesos. ก็นะครับแค่ให้ลงทะเบียนนะครับ250 เปโซนะครับประมาณ100 กว่าบาทไทยเนี่ยนะ Sometimes the youth will told us,
can I pay 150? But at the end of this month, my mom will receive his salary and I will pay 100 more. บางคนนี่มาต่อรองบอกอาจารย์ ตอนนี้มี150นะเดี๋ยวสิ้นเดือนก่อนนะถ้าแม่ส่งตังมานะครับก็จะเอาอีก100มาคืนให้อาจารย์เพื่อจะจ่ายให้ครบ250ค่าค่าย And sometimes because you are a pastor, full of heart for the young people, and they, เนื่องจากเราเป็นศิษยาภิบาลก็อยากจะให้อนุชนของเราไปได้รับพระพรนะครับยอม and then after the come, that young girl or young people never attend church anymore. แล้วบางทีนะครับพอมาเป็นหนี้เรานะครับกลับจากใครหายไปหมดเพราะอะไรรู้ไหมไม่กล้าเผชิญหน้าไม่มีตังค์ให้อาจารย์กูไม่มาโบสถ์ดีกว่า Not because he or she was not blessed in the camp, but because he is thinking to pay 100 more. ไม่ใช่ว่าไม่ได้รับพระพรจากค่ายนะครับ แต่เกิดไปสัญญากับอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะให้อีก100นะครับปรากฏไม่มีตังค์นะครับอายอาจารย์ไม่กล้ามาโบสถ์นะครับกลัวอาจารย์ทวงหนี้ But you know what? คุณรู้ไหมครับอะไรเกิดขึ้น After 3 or 5 years transition in the G12, หลังจาก 3-5 ปีนะครับที่เราปรับนะฮะเข้ามาสู่กระบวนการในนิมิต G12 ของเรา I changed the mindset of the leaders and the young people first. ผมเริ่มต้นอย่างนี้ผมเริ่มต้นเปลี่ยนทัศนคติของวัยรุ่นหนุ่มสาวครับ I started to plant a vision for them for a young people who are able to pay for their accommodation, their food, their buses in a very comfortable way. ผมเริ่มเปลี่ยนว่าวัยรุ่นพวกคุณจะต้องพระเจ้าจะอวยพรคุณนะฮะและต่อไปนี้พวกคุณจะมีเงินจ่ายค่านะครับสถานที่ที่ไม่ต้องไปค่ายลูกเสือแล้วนะครับไปรีสอร์ทดีๆนะครับแล้วก็นะฮะจ่ายไม่ต้องไปนั่งรถบัสลงกุเลงนะให้นั่งรถบัสนะฮะมีแอร์เดินทางปลอดภัยแล้วก็อาหารการกินในค่ายนะครับให้มันนะจ่ายทุกคนสามารถลงทะเบียนจ่ายครบ And when I changed the mindset of the leaders, of the young people, แล้วผมเริ่มต้นนะครับเปลี่ยนทัศนคติของผู้นำอนุชน then what must I do? สิ่งที่ผมทำก็คือ What we will do? And สิ่ง then ที่เราทำก็คือ I started to share with them that this is only once a year. Then after the camp, tell your members started to save money. เราบอกว่า Little by little. เราบอกว่าน้องๆเรามีค่ายปีหนึ่งครั้งเดียวดังนั้นเราจะต้องทำอย่างนี้นะเริ่มต้นนะครับกลับจากค่ายทุกคนจะต้องเริ่มเก็บเงินนะฮะเพราะเราจะสะสมเงินของเราไว้ในการไปค่ายในครั้งหน้าในปีหน้า Their leaders started to teach their people, their small group, and they buy something that they can sell, and what is what we call that? What is save money for save money for that purpose. เขาไม่ได้เพียงแต่เก็บเงินเท่านั้นนะครับเขาก็เริ่มขายนู่นขายนี่นะครับเริ่มจะหาทางนะครับเก็บเงินสะสมเงินแล้วก็หาเงินเอง And you know what? For the 5 years or 7 years, หลังจาก5 ปีถึง 7 ปี from 250 to 2005 pesos. 250 before. now The young people is hard to pay, but today for the past 5 to 7 years, they pay 2,500 pesos. โอเคเมื่อก่อนนะฮะเด็กๆเนี่ยจ่าย250เปโซเนี่ยนะครับยังติดหนี้ไม่มีเงินจ่ายแต่ปัจจุบันเวลาเราจัดค่ายนะครับของพวกเขาแต่ละปีเขาต้องจ่าย 2,500 ไม่มีใครติดค่าค่ายสักคน Amen. And I tell you, 1 week or 2 weeks before the date of the camp, 1 หรือ 2 สัปดาห์ก่อนค่ายจะนะฮะจะเริ่ม the registration is already closed เราจะต้องปิดนะครับการรับสมัคร because we have already reached
the maximum amount of all the resort, some of the resort and campsite in the Philippines of more than 500 เพราะ500 delegates. 500 delegates. เราเองเนี่ยนะครับปกติเราหาสถานที่ให้น้องๆเข้าไปในรีสอร์ทอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับได้ประมาณ500นะฮะ500 คน แต่พอไปถึงนะครับประมาณ1 หรือ 2 อาทิตย์ก่อนค่ายนะครับเราต้องปิดรับสมัครเพราะว่าเกิน500มันไม่มีพอที่จะให้น้องๆอยู่ในรีสอร์ทกันพูดง่ายๆหาที่ไม่พอ 2 weeks before the camp. สองอาทิตย์ก่อนนะครับค่ายจะเริ่มเนี่ยนะครับต้องปิดรับสมัครละ Registration is already closed. ต้องปิดรับสมัครเลย All the young people who are registered fully paid. แล้วก็พวกเขาจ่ายเต็มอัตรา Why? ทำไมอ่ะ Because we teach them เพราะว่าเราสอนเขา how to save money. ที่จะเก็บเงินทำ A ยังไง year round end, and when the date of the camp comes, they have already the money. เก็บเงินตลอดทั้งปีพอวันที่ค่ายจะจัดนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินค่าค่ายแล้วก็จ่ายเยอะได้นะครับอยู่อย่างสบาย That is how we break the negative mentality. นี่คือการทำลายความคิดในแง่ลบนะครับของพวกเขา We teach them to change their mind, เราสอนเขาให้เปลี่ยนความคิด and we also taught them how to do it. แล้วก็เราไม่ใช่แค่สอนแค่หลักการแต่เราสอนวิธีปฏิบัติด้วยว่าเขาจะต้องเก็บเงินยังไง And the young people who experience the blessing of God even in their time that they are student. แล้วก็เราเห็นนะฮะเด็กๆพวกนี้เขามีนะฮะพระพรแม้กระทั่งว่าเขาเป็นเด็กนักศึกษานักเรียนกันอยู่นะครับเขาก็ได้รับพระพรทางด้านการเงิน Now today there are young professionals. ตอนนี้หลายคนเนี่ยนะครับจบมหาลัยแล้วทำงานแล้วเป็นคนทำงานรุ่นใหม่ And the young professional is the greatest supporter now in our churches. แล้วก็ตอนนี้นะครับเงินสนับสนุนโบสถ์เนี่ยนะครับมาจากกลุ่มไหนรู้ไหมฮะมาจากกลุ่มคนทำงานรุ่นใหม่ Because the young people who experience the blessing of God even in the time that they are student. เพราะว่าเขาได้รับพระพรนะครับตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนนักศึกษา Then those young professionals today have no fear in giving their tithes. ดังนั้นเขาเรียนรู้ในการที่จะรับพระพรพวกนี้นะครับจึงเป็นคนที่ถวายเป็นหลักเลยนะฮะในโบสถ์ของเราโดยที่เขาไม่กังวลในเรื่องของการถวายเขาไม่กลัวในการถวายเพราะเขาเรียนรู้ได้รับพระพรจากพระเจ้าเลย That's why even our finances in the church experience an exponential growth. แล้วตอนนี้นะครับในเงินถวายที่โบสถ์เนี่ยนะครับเรามีประสบการณ์นะครับตอนนี้นะครับเงินถวายนี่ทะลุทะลวงเลย A vision that destroy the works of the devil. เพราะนิมิตG12นี้ได้ทำลายความคิดของความทัศนะของความยากจนออกไปจากชีวิตของเขา Number 9. ประการที่ It is a vision to redeem all areas of our life. 9ดังนั้นนะครับประการที่ 9นิมิตG12นี้ไทยนะฮะไทยถอนนะครับRedeem all areas of life. เรียกว่าไทยในทุกด้านชีวิตของเราเป็นการไทยทุกด้านในชีวิตของเรา It addresses the soul, the spirit, and even our physical. ทั้งไทยทั้งด้านร่างกายความคิดแล้วก็จิตวิญญาณ It also redeemed the educational aspect of our government, our nation, the marketplace. แล้วแม้แต่ไทยนะครับไปจนถึงเรื่องของการศึกษาของประเทศของเราด้วยนะฮะแล้วก็นะครับการเศรษฐกิจการเงินการเศรษฐกิจนะของประเทศด้วยตอนนี้มันขนาดนั้นเลย Transform the barangay, redeem the barangay, แล้วก็นะฮะเปลี่ยนแปลงชุมชน redeem the city, แล้วก็เปลี่ยนแปลงเมือง redeem the nation. เป็นการไทยนะฮะประเทศของเรา Number เปลี่ยนแปลงประเทศ 10. แล้วประการที่ It is a vision of restoring God's purpose. 10แล้วก็ประการที่ 10นิมิตG12เป็นนิมิตของการที่จะรื้อฟื้นนะครับพระประสงค์ของพระเจ้า And what is that purpose? พระประสงค์ของพระเจ้าคืออะไร Loving God, loving people.
พระประสงค์ของพระเจ้ามีอยู่2อย่างหนึ่งคือรักพระเจ้า2รักเพื่อนบ้าน That's why when we take a photo, we always have that sign because this reminds us our purpose. เวลาเราถ่ายรูปนะครับเราก็จะทำอย่างนี้นะครับนี่ดูมือผมนะครับดูมืออาจารย์นิ้วโป้งคือรักพระเจ้าชี้ไปข้างบนชี้ไปข้างบนรักพระเจ้านิ้วชี้ไปอย่างนี้ก็คือรักเพื่อนบ้าน But I have a new revelation. นี่คือเป็นการทรงสำแดงใหม่ที่พระเจ้าให้กับเรา I add one. บัดนี้เราก็นะครับก้าวหน้าไปกว่านั้น Loving your enemy. แล้วก็ I will let you okay. นอกจากรักเพื่อนบ้านแล้วก็รักศัตรูด้วยนะครับ Loving your enemy. No. The original is loving God. อันนี้โอเคครับนี่ครับรักเพื่อนบ้านแล้วก็เหมือนรักตัวเองนะครับถ้าคุณจะเพิ่มเติมรักไอ้ศัตรูก็เพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับ And the last, hallelujah, the last ข้อที่ 11. 11นะครับวันนี้จบ11ข้อเรียบร้อยเลยนะครับนิมิตที่ข้อที่11 It is a vision to accelerate the completion of the unfinished task of evangelism and discipleship. นิมิตนี้นะครับก็จะทำให้นะครับภารกิจที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในการประกาศข่าวประเสริฐนั้นประสบความสำเร็จทำให้การประกาศข่าวประเสริฐประสบความสำเร็จ Jesus finished his ขอโทษด้วยเพิ่มเลย assignment in the cross of Calvary. การประกาศและการสร้างสาวกสำเร็จนะครับแล้วมีการประกาศและสร้างสาวกพระเยซูก็ทำอย่างเดียวกันนั่นคือคำพระมหาบัญชาของพระองค์สั่งสาวกของพระองค์ Before Jesus' last breath, when he hangs on the cross, ก่อนที่พระเยซูจะถูกตรึงที่กางเขน he said, "It is finished." แล้วเมื่อพระองค์ถูกจับตรึงแล้วนะครับพระองค์ตรัสว่าสำเร็จแล้ว Jesus is talking about our redemption. การสำเร็จนั้นพระองค์กำลังพูดถึงการไถ่ Through the 7 drop of Jesus' blood, he totally and completely redeemed us ผ่าน by his ทาง blood. การที่พระองค์ต้องหลั่งโลหิตของพระองค์ถึงถึง7ตำแหน่งเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รับการไถ่อย่างสมบูรณ์ But after 3 days from the grave, he rose again. และเรารู้ว่าวันที่3พระองค์ได้ฟื้นคืนพระชนออกมาจากอุโมงค์ And be with his disciple another 40 days before he went up to heaven to his Father. แล้วก็อยู่กับสาวก40 วันก่อนที่พระองค์จะถูกรับขึ้นไปสู่สวรรค์นะครับอยู่ที่เบื้องขวาหันของพระบิดา And along that 40 days, ใน40 วันนั้น he told his disciple in Matthew chapter 28, verse 18 to 20. ในช่วง40 วันนั้นพระองค์ได้ตรัสนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่28นะฮะตั้งแต่18ถึง20เกี่ยวกับพระมหาบัญชาของพระองค์ And he said, all authority has been given to me. พระองค์ตรัสว่าอำนาจทั้งสิ้นนะในสวรรค์ก็ดีแผ่นดินโลกก็ดีได้มอบให้แก่เราแล้ว In heaven and in earth. ทั้งเป็นสวรรค์และแผ่นดินโลก Verse 19 it says, go therefore and make disciple of all nations. ข้อที่18ตรัสดังแบบนี้พอมาถึงข้อที่19ปุ๊บพระองค์บอกว่าจงออกไปนะฮะสร้างชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา Baptizing them in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. ให้เขาบัพติศมาในพระนามพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ Teaching them to observe all things that I have commanded you. แล้วเจ้าทั้งหลายก็ไปสอนคนเหล่านี้ให้ถือสิ่งสารพัดที่เราได้สอน And พวก lo, เจ้าไว้ I am with you always unto the ends เพราะ of ว่า the earth. เราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคสิ้นโลก See, he commanded his disciple to do the soul winning and making disciples. ดังนั้นสิ่งที่พระเยซูตรัสสั่งให้สาวกทำภารกิจของพระองค์ในโลกนี้มีอยู่2อย่างหนึ่งนะครับประกาศข่าวประเสริฐ2สร้างคนเหล่านี้ให้เป็นสาวก That is the unfinished business of Jesus. เขาเรียกว่าเป็นงานที่พระเยซูยังทำไม่เสร็จการไถ่ในพระเยซูทำเสร็จแล้วแต่การประกาศข่าวประเสริฐและการสร้างสาวกยังไม่เสร็จจะต้องมอบหมายให้พวกเราเป็นคนทำให้เสร็จ Soul winning and making disciples. การประกาศนำวิญญาณและการสร้างสาวกนั้นเป็นงานของพวกเราเพราะเยซูยังทำไม่สำเร็จ อาเมน I think it is found in Titus chapter 1 verse 5. ถ้าเราดูในสดุดีนะครับchapter 1 Chapter 1 Titus. Chapter 1 verse 5. Titus Titus. ติโต Tito. ติตัสนะครับ Okay.
Can we look at that scripture? พระธรรมติตัสนะครับบทที่1ข้อที่ The reason I left you in Crete 5เหตุที่ข้าพเจ้าละท่านไว้ในเกาะกรีก was that you might put in order what was left unfinished ก็เพื่อให้ท่านแก้ไขที่สิ่งที่ยังบกพร่องให้เรียบร้อย and appoint elders in every town as I directed you และแต่งตั้งบรรดาผู้ปกครองไว้ทุกเมืองตามที่ข้าพเจ้ากำหนดท่าน So I believe that the reason why pastors and wives raise you here in Thailand as a pastor พี่น้องที่รักทำไมพระเจ้าถึงเรียกและแต่งตั้งคุณให้เป็นศิษยาภิบาลอยู่ในประเทศของคุณประเทศไทย so ทั้งตัว that ท่านและก็ภรรยาของท่าน to put in order what was left unfinished ก็เพื่อแต่งตั้งท่านไว้ให้นะฮะทำการให้เรียบร้อยในสิ่งที่ยังบกพร่องอยู่ยังไม่เรียบร้อย and the unfinished work of Jesus here on earth is soul winning and making disciples พี่น้องครับงานที่พระเยซูยังทำไม่สำเร็จนั่นก็คืองานสร้างสาวกและประกาศนำวิญญาณผู้ and คนมาก this ลับมาหาพระองค์ is G12 vision พี่น้องที่รักดังนั้นจึงเป็นภารกิจชัดเจนของพวกเราในนิมิต G12 Have you learned something? ผมหวังว่าวันนี้พี่น้องคงได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง Amen. So when we came back here after lunch, หลังจากที่กลับมานะกินข้าวกลับมาแล้วก็มาคุยกันต่อนี้ if there is lunch, are we ถ้า passing? มีกับมีให้ No, we have lunch. มีอาหารเที่ยงแน่นอนครับไม่ต้องตกใจนะครับนะฮะเราเตรียมอาหารเที่ยงไว้ให้นะฮะอาจารย์สมหมายครับ So after we have, if this is their schedule after we have a lunch, you can write your questions and we will try to answer your เดี๋ยว questions. กลับเข้ามาจากอาหารเที่ยงแล้วเนี่ยครับเราอยากจะให้พี่น้องถามคำถามแล้วเราจะตอบ So is that okay for you, pastors? อาจารย์ทุกท่านโอเคไหมครับ เดี๋ยวกลับมานะฮะอย่านั่งเงียบเป็นใบ้กินนะครับนะครับ So thank you very much. ขอบคุณมากครับ Can our pastor or pastor Sumay อาจารย์สมัยนำที่ฐานนะฮะอาหารเลยนะโอเคเชิญครับ ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับโอเคนะครับไม่พูดมากแล้วนะครับอธิษฐานเพื่ออาหารเลยนะครับหิวข้าวแล้วครับพระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้าสำหรับถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจในเช้าวันนี้เป็นบรรยากาศใหม่เป็นความชื่นชมยินดีที่ทุกคนได้เห็นถึงภาระใจนิมิตของพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงท้าทายทั้งหลายทุกคนผ่านทางนิมิตของพระองค์ผ่านทางวิทยากรในเช้าวันนี้พระองค์จะขอสิ่งนี้ได้เกิดผลและเป็นจริงทั้งเราทั้งหลายทุกคนตลอดไปพระองค์จะขอบคุณพระเจ้าอวยพรสำหรับในอาหารเที่ยงมื้อนี้พระเจ้าอวยพรให้ทุกคนที่ประสบกับอาหารที่พรที่จากองค์ใหญ่มากมายขอทรงชำระให้เป็นพรในการเสริมสร้างตลอดไปขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์สิเจ้าอาเมน